กับวงดนตรีร็อกคุณภาพโตโน่แอนเดอะดัสกับเรื่องราวความรักครั้งแรกยังเป็นเพื่อนกันความรักงดงามเท่าไรทิ้งไว้ในความฝันยอมรับความจริงในวันที่ควรจะเลิกราชื่อเพลงว่าแบบนี้ก็ดีแล้วครับจริงไหมเขาบอกว่าเพลงเนี้ยทำให้พี่โน่นึกถึงแฟนคนแรกของพี่และต้อนรับนักแสดงและศิลปินมากความสามารถไอซ์พาริสที่มาพร้อมเพลงสุดน่ารักงอนตลอด Tell me what you want จะบอกให้ไปไกลๆพอจะไปเธอก็งอนตลอดมีวิธีง้อยังไงอ่ะอยากรู้แบบสไตล์ไอ้อ่ะเอาอย่างนี้ยกเหตุการณ์เลยไหมได้ยังไงเหตุการณ์แรกเลยสมมุติว่านัดแล้วคุณมาสายพร้อมแล้วขอเชิญพบกับพิธีกรคู่หูคู่หาซานินิพาพรและตั้มวราวุธสวัสดีค่ะต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาวเชฟขอโทษนะอะไรเป็นไรเราใส่ชุดแบบนักแข่งนี่เราต้องแล้วสตาร์ทรถไงสตาร์ทแบบนี้วันนี้พี่ชายเรามาเว้ยไหนขอท่าพี่ชายคุณดิพี่ชายที่รักที่มีพระคุณกับผมมากแน่ใจนะรักมากเพราะวันนี้พี่แอบเห็นเหมือนเขาเปลี่ยนไปละเฮ้ยเราแต่งตัวมาต้อนรับเขาเลยนะโอ้โหเราสะทุนเลยอะพูดงี้ทำไมเขาไม่เหมือนเดิมเหรอเธอเข้าใจปะอัปเกรดสเต็ปเขามันขึ้นดิมันขึ้นแล้วใครมายังไงอะเอายังไงอะพี่ชายไม่ใช่เหรอเรียกหน่อยรู้แล้วถ้าเขาไม่เหมือนเดิมผมไม่กล้าเรียกเขาแล้วเอาสักหน่อยนึงให้เกียรติสักหน่อยขอเชิญพบกับพี่โตโน่แอนเดอะดัสสวัสดีครับสวัสดีพี่โอ้โหเสิร์ฟอยู่ในร้านแล้วพาอากาศมาด้วยไอ้นี่ไม่รู้จัก เปลี่ยนอาชีพแล้วครับเปลี่ยนอาชีพแล้วเปิดร้านสเต็กครับไม่แล้วส่งได้เลยก็คือนิดนึงเสิร์ฟไวบ้าบอตอนแรกคิดว่าจะมาแล้วเป็นโปรโมเตอร์มวยแต่ว่าเปลี่ยนดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าถ้ามาชุดนี้เอาเก้าอี้มาให้ท่านดีกว่าเอาเก้าอี้มาให้ท่านนั่งสิครับเอาเร็วเอาเก้าอี้มาสนุกอยู่ไหนคุณสัมภาษณ์สิฮะอุ้ยเดี๋ยวเพิ่งนะเล็งมาทางนี้มีแต่ลูกดำเดี๋ยวลูกดำลูกเดียวลูกแดงลูกอะไรก็ไม่มีเหลือแล้วเหลือดำไม่มีเลยจริงๆคือต้องบอกเลยว่าเราไม่เคยเห็นในลุคนี้มาก่อนคือเราเคยเห็นลุคนี้แหละเวลาไปออกงานหรือไปอะไรก็แล้วแต่พอเป็นลุคที่จะขึ้นเวทีจะออกเพลงเนี่ยคือพี่โน่เนี่ยเอาจริงๆนะถ้าเราติดตามใน Instagram หรือว่าในโลกโซเชียลการขึ้นเวทีของพี่โน่เนี่ยเสื้อผ้าที่แทบไม่ใส่คนบ้าผมใส่อยู่ครับเขาจะกางเกงยีนและขาเดฟเดฟแบบไม่เราเดฟมากด้วยนะเดฟจัดๆอะเดฟบางทีเฮ้ยแกมี3ขาบอกว่าไม่ใช่เดฟจัดๆอะก็ต้องบอกว่าวิธีการใส่กางเกงแบบของพี่โน่อะวิธีก็คือเอาถุงพลาสติกยัดเข้าไปก่อนไม่งั้นมันไม่ลื่นคือเอาเป็นว่าไม่ว่าผมจะแต่งตัวมายังไงผมก็โดนล้ออยู่ดีผมแต่งสุภาพมาคุณก็ไปพูดว่าผมมี3ขายังไงก็หล่อแต่ว่าการที่จะแต่งหัวแล้วรูปหลังครับแต่การที่จะแต่งแบบอย่างเงี้ยปกติจะไปเดินงานกาล่าอย่างเดียวไม่เคยเห็นแต่งมาร้องเพลงแบบนี้ไม่เคยเห็นจริงถ้ามาอยู่ดีถึงเปลี่ยนลุคต้องถามอย่างนี้คือวันนี้มันมีหลายรายการแล้วถ้าเกิดว่าพี่เอากางเกงยีนกับเสื้อยืดมาตัวเดียวอ่ะมันจำง่ายแต่ถ้าเราใส่สูทกันอ่ะมันก็เป็นดำๆหมดมันดูแล้วมันดูชุดคอนเซ็ปต์ด้วยคือวันนี้ตอนเช้าอ่ะพี่ใส่แบบใส่สูทพอมาเนี้ยพี่ก็ถอดสูทออกเลยแต่ท่านี้มันก็ตายแล้วเหลืออีก3รายการไม่เหลือหมดทั้งตัวหายไปหมดเลยทำไมเราไม่เป็นรายการหมดแล้วหมดแล้วช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างคะแทงสนุกแล้วในหัวกลับมาแน่ๆรอเล่นครับตอนนี้ก็ทัวร์คอนเสิร์ตครับคิวทัวร์คอนเสิร์ตแน่นเลยครับเพราะบางทีถ้าเราติดตามในโซเชียลก็จะมีเห็นเขาดูใช้ชีวิตอยู่บนรถตู้กันค่อนข้างบ่อยไปตลอดแล้วเวลาไปต่างจังหวัดพี่ก็เจอพี่โน่บ่อยเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ซันนี่จะหยิ่งซันนี่จะไม่ค่อยคุยด้วยใช่จะนี่ก็รู้มาเหมือนกันเหรอใช่ไม่ใช่ขอแก้ตัวได้ไหมเมาอึนอยู่เป็นจังหวะอึนแล้วก็พี่โน่เดินมา
ตอนนี้น่าจะหูอื้อแล้วครับตอนนั้น คือเบลอร์แล้วตอนนั้นตอนเช้าอ่ะ ครับ มันนอนไปไม่กี่ชั่วโมง อ๋องั้นบอกคุณผู้ชมเลยบางคุณผู้ชมไปเจออย่างเงี้ยเราเมา ถ้าแบบ อยู่ ถ้าไม่ได้ทักหรือแบบเบอร์แฮงก์อ่ะตรงๆกันไป ครับ ตรงๆกันไป แต่วงเขาก็งานเยอะข งานเยอะมาก เขาไม่เห็นแฮงค์เห็นอะไรเลย คือผม เฮ้ย ดื่มนม ไปดี ครับดื่มนมเป็นพวกสายออร์แกนิกครับ เหรอ ครับตั้งแต่แต่งตัวแบบนี้ก็จะมาตรฐานเลย เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเราไปเล่นผับแล้วลูกค้าแบบส่งแก้ว มีไหม ให้ มีไหม แบบพันแบงค์มาอะไรเงี้ย ส่งครับ แล้วเรายังไงเราทำยังไงล่ะ ผมกินเหล้าไม่เป็นนะ คือกินได้แต่กินไม่เก่งคออ่อนมาก ครับ แต่บางทีเรารู้ได้ถึงความตั้งใจของเขาอะ ว่าเขาอยากจะให้เรา ใช่ จริงๆ เขารักอะแบบกินให้เป็นเกียรติให้เขาหน่อยวันนี้มันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีปฏิเสธไม่ได้ก็กิน แต่กินบ้าง ใช่ บางโอกาส หรือบางครั้งก็ขอลาดหัวแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เหรอ ใช่ แสบตาครับ แต่ใช่แต่ว่าพอลาดแล้วมันก็แสบตา พอเหล้ามันเข้าตามันก็แสบตาก็ทรมาน โอ้โหแล้วเราลาดตัวแล้วขากลับเงี้ยไปเดิน เซ็กซี่อะมันน้ำอ่ะ ไม่เป็นไรขากลับเรา แล้วเขาจะไม่ว่าแบบอุ้ยโตโน่กินอุ้ยละมุดมากเลยตายติดหรือเปล่าเงี้ยไม่กลัวสิ่งนี้เหรอพี่ ผมจะแคร์อะไรหนักกว่านี้ผมก็โดนมาพูดมาเยอะครับผมคิดว่าแค่นี้ครับไม่เป็นไรหรอกเราก็รู้อยู่เนาะว่าเราทำอยากเอนเตอร์เทนเขาให้เขาสนุก ก็ถึงบอกว่าแบบทัวร์แบบแน่นมากคอนเสิร์ตแน่นมากใช้ชีวิตกันบนรถตลอดกิจกรรมบนรถ มีไหมทำอะไรกันคะ หนุ่มๆอยากรู้เหมือนกัน เด็กผู้ชายบนรถตู้เนาะ เนอะ จะคุยเรื่องหุ้นฮะว่า เอาจริงๆสิอยู่บนรถตู้เราทำอะไรกัน แบบกิจกรรมผู้ชาย แต่ช่วงเนี้ยจริง ๆ แล้วอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ตลก ครับ คุยเรื่องงานกันเยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราต้องทำ EP 2 คือเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ 3 ใช่ไหมมันยังเหลืออีก 3 เพลงที่เราต้องมาเรียงว่าเราจะใช้เพลงไหนก่อนดี แล้วก็บางเพลงเราก็ยังไม่ได้เริ่มทำมาสเตอร์เลยอะไรอย่าง ค เงี้ย รับ ครับก็จะคุยแล้วก็ช่วยกันคิดว่า แต่ละเพลงเราจะปล่อยเดือนไหน ครับ วันไหนดีมันจะตรงกับงานอะไรของเราอะไรก็ต้องช่วยกันดู แต่เขาบอกว่าจริงๆ แล้วคุณชอบแกล้งกันนะ คุณแกล้งกันจนร้องไห้ก็เกิดขึ้นมาแล้ว เอาแล้วล่ะสิครับ แกล้งกันหนักถึงขั้นมีคนต้องเสียน้ำตา เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อครับ ใครกันนะที่จะเป็นคนโดนแกล้งจนถึงขั้นต้องเสียน้ำตา เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันต่อเลยครับ แต่เขาบอกว่าจริงๆ แล้วคุณชอบแกล้งกันนะ คุณแกล้งกันจนร้องไห้ก็เกิดขึ้นมาแล้ว ใครส่วนใหญ่ใครเป็นหัวโจกในการแกล้ง ตัวดีเลย อ๋อสองคน สองคนแล้วแกล้งจนใครร้องไห้ เกิดเรื่องอะไรขึ้น นัดเนี่ยเป็นมือเบสคนใหม่ฮะ ครับ เพิ่งมาเล่นกับเราได้ประมาณปีกว่า ครับ ๆครับแต่ว่าตอนนั้นเราก็อยากจะทำความสนิท อืม ก็เลยคุยกันกับซันแล้วก็ผู้จัดการพี่เมย์ครับ ค่ะ ว่าเฮ้ยเราวันเกิดนัดวันไหน มีคนมาบอกว่ามันใกล้แล้วเลยครับ อืม เราก็เลยทำเซอร์ไพรส์นัดด้วยการให้พี่เมย์ส่งไปหาแฟนนัด อืม ครับแล้วก็ให้คุยหน่อยได้ไหมว่าทำเหมือนกับว่าเขาป่วยครับ อ๋อทำเหมือนว่าแฟนนัดป่วย ใช่ อ๋อ ใช่เหมือนกับว่าจริง ๆ แฟนนัดเคยป่วย ประมาณเนี้ยร่างกายเคยไม่แข็งแรงเคยป่วย ก็เลยให้แฟนส่งไปหานัดว่าแบบตรวจเจอแล้วก็คงไม่อยากจะอยู่เพื่อทวงงานนัด ไม่อยากให้นัดต้องเหนื่อย เพื่อดูแลเขาอยากจะกลับไปอยู่ที่ใต้อะไรอย่าง อื เงี้ย ม แล้วก็ส่งให้เขาคุยกัน อืม แล้วเราก็รอดูว่าอาการของนัดเป็นยังไง แล้วสรุปเป็นไงครับ ก็นัดก็เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆในวงครับ ว่ามันเกิดแบบนี้เขาจะตัดสินใจยังไงดีอะไรเงี้ยในเมื่อเขาก็รักแล้วเขาก็อยากจะดูแลแฟนถึงแม้ว่าแฟนจะป่วยอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ร้องไห้ พอเขาร้องไห้ปุ๊บคุณก็คิดได้ใจเลยว่าเฮ้ยเราต้องขอโทษเขาละ ไม่เราก็ให้เขาร้องให้เสียน้ำตาก่อน เอาให้เขาได้ระบายให้เขาระบายความรักออก ใจ มา พวก ก่ คุ อน ณมันแข็งแกร่งจริง แววตาในการเล่าของพี่โคตรเลือดเย็นเลย แต่คราวเนี้ยผมอะสแตนบายอยู่ห้องข้างๆอยู่แล้ว อ่า ให้นัดเนี่ยระบายความทุกข์กับซันกับเพื่อนๆไป ๆซึ่งตอนนั้นร้องจริงจังเลยใช่ ร้ ไห อ ม ง คะ กดดันเลยครับ วันนั้นพอเราเอาเค้กเข้าไปเฉลยใช่ไหมครับไอคนที่โกรธไม่ใช่นัดนะฮะเป็นฟิลิปเดอะเฟสนะฮะ อ้าว ฟิลิปเป็นตากล้อง เป็น ข ตากล้อง องวง เออ มันไม่รู้เรื่องด้วย ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องสมมุติ แล้วเขาโตที่สวีเดนนะนึกออกไหมเขาอาจจะไม่เก็ตกับวิธีการเล่นแบบนี้เขารู้สึกว่ามันรุนแรงไป แล้วพอเขารู้เราก็เลยต้องไปง้อฟิลิปว่าฟิลิปครับได้บอกครับต้องไปอธิ
อธิบายให้ฟิลิปฟัง จริง ว่า ๆต้องเป็นเราเนาะ นี่ต้องไปปลอบพี่ ครับพอนัดเช็ดน้ำตาทำใจได้แล้วนัดก็ค่อยเดินไปหาฟิลิปแล้วก็ ไม่เป็นไรนะ นี่คือมุกคนไทยอ๋อแต่จังหวะนั้นที่เราเล่นไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เคยเกิดกับเขาจริงๆมันคือเรื่องนี้ เรารู้ อ๋อรู้ด้วย ใช่เราก็ถามแฟนเขาก่อนไง อ๋อว่ามีเรื่องอะไรไหม นัดมีปมอะไรไหม ไปให้ตรงจุดเลยจี้ ใช่ โจรลงไปเลยไง ใช่แล้วแฟนเขาก็ให้ความร่วมมือดีมากคือพิมพ์มาเหมือนมากไอ้ข้อความที่พี่เมย์คอปมาให้อ่ะครับแล้วเรารู้สึกว่าแบบโหมันได้ซีนแน่เลย วิธีที่ทำให้สนิทมันมีหลายวิธีนะพี่นะ ไอ้จังหวะนั้นอ่ะไอ้จังหวะที่เราตอนเรายังไม่รู้ก่อน ตอนนั้นรู้สึกไงว้าวุ่นมาแบบต้องทำงานด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ตอนที่เขาเฉลยคือผมปรับอารมณ์ไม่ถูกอ่ะคือมันเสียใจอยู่แล้วอยู่ดีๆ ก็ต้องเค้กมาอยู่ตรงหน้าก็ต้องยิ้ม ตั้มเกิดวันที่อะไรนะตั้มเกิดวันที่อะไร ว้าคุณแม่ไม่ได้ไปแจ้งไว้เหรอ ลืมแจ้งเกิด แต่วันนี้สิ ครับ เขากลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่ง ครับ ในรายการของเรากับเพลงใหม่นี่ มายังไงวะ เป็นไงดูการลิงก์เป็นไงซึ่งตัวน้อยเหล่านั้นมีมานานแล้วนะมีปล่อยเพลงมาเยอะแล้วพอแจ้งเกิดปั๊บลิงก์เข้ามาตรงนี้ได้เลย ผมก็คิดเหมือนกันเอ๊ะมาเวทีทองเหรอ กลับมาแจ้งเกิดคือการเปลี่ยนลุคใหม่เพลงแบบแนวใหม่ๆ ที่จะเอามาฝากเรานี่แหละ ครับ วันนี้เพลงที่นำมาฝากเราคือเพลงอะไรครับพี่ ชื่อเพลงว่าแบบนี้ก็ดีแล้วครับ แบบนี้ก็ดีแล้วแบบไหนอะพี่ อันนี้ไม่ได้กวนตีน กวนตีน เล่า ไม่ ให้ ได้ ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบนี้ก็ดีแล้วเนี่ยเราหมายถึงอะไรไง ก็มันจริง ๆ เพลงเนี้ยเราโปรเจกต์นี้เราทำมา 2 เพลงครับที่มันเป็นต่อกัน ค่ะ เพลงแรกมันชื่อว่าแหวนดอกหญ้าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าแบบนี้ก็ดีแล้ว พักต่อ ใช่มันเป็นภาคต่อก็คือเพลงแหวนดอกหญ้าเนี่ยมันพูดถึงคนคนหนึ่งที่เวลากลับไปในสถานที่เดิมๆหรือว่าเห็นสิ่งของอะไรบางอย่าง แล้วมันทำให้เราคิดถึง ครับ คนคนนั้นหรือว่าคิดถึงอดีตของเราอะแต่ว่าแบบนี้ก็ดีแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนกับบทสรุปที่คนคนนั้นมันโตขึ้น มันเข้าใจว่าวันนั้นถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีอะไรก็ตาม แต่ว่ามันดีแล้วล่ะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น เพราะว่าหลายๆอย่างมันก็อาจจะสอนเรารวมถึงเราได้เห็นชีวิตของคนที่เรารักเฮ้ยเขา ดี มีชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะยิ้มแบบยิ้มได้ทั้งน้ำตาแล้วก็เข้าใจโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเวอร์ชันที่โตขึ้นมาแล้ว ใช่ครับ จริงไหมเขาบอกว่าเพลงเนี้ยทำให้พี่โน่นึกถึงแฟนคนแรกของพี่ เรื่องราวความรักกับแฟนคนแรกของโตโน่จะเป็นยังไง พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันครับ เพลย์ลิสต์อัปเดตวันนี้แนะนำ3เพลงใหม่จากค่าย Grammy Go สองสาวกิ๊กมัสซี่ New Country กลับมาพร้อมซิงเกิลใหม่ มีคนเสียใจแล้วหนึ่งเพลงช้า บวกกับดนตรีเบาๆ ที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกถึงความเศร้า เมื่อก่อนเป็นคนยิ้มง่าย อีกคนก็ไม่ใส่ใจคงต้องร้องไห้คนเดียวแล้วหนึ่ง สมการรอคอยกับ 2 ศิลปินคุณภาพอย่างสายอรไทยและเต้ยอภิวัตรที่มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราว การบอกรักใครสักคนอย่างสุดหัวใจ ผ่านบทเพลงห้อยหัก ฟ้าเพิ่งรู้ตรงหาศาสตร์นี้ที่เฮาสร้างก่อสิเก็บเข้าหอเข้าไงบ่อยมนตราบเท่าชีวิตคนของคนผู้หนึ่งสิเศร้าหายใจ และเพลงใหม่จังหวะชวนแดนซ์จากมีนตราอินทิราที่ครั้งนี้ชวนหนุ่มหล่อไดมอนด์นรกรมาฟีเจอริ่งท่อนแรปในเพลงป้ายยา สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอตัวเต็มของทั้ง 3 เพลงได้แล้ววันนี้ทาง YouTube Channel Grammy Go Official ขับรถบึ้นๆจากกรุงเทพมา ทำยังไงกันดีกำสวยกระแทกตา ก็โดนฮุกซ้ายฮุกขวาแต่ผมไม่เจ็บหรอกนะพี่น่ารักจังอะพี่จ้าโอ้จะเป็นคนมองใดน่ารักขนาดนี้ยังไม่มีแฟน แต่ตอนนี้กลับไปฟังเรื่องราวความรักของโตโน่กับแฟนคนแรกกันต่อได้เลยครับ จริงไหมเขาบอกว่าเพลงเนี้ยทำให้พี่โน่นึกถึงแฟนคนแรกของพี่ ก็คิดถึงนะครับ ครับ คิดถึงคือ เราก็มีแฟนมาหลายคนนั่นแหละ ประมาณ 4,000 กว่าคน ไม่ถึงก็บอกไม่ถึงสิ ไม่ พี่ ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่มึง ประมาณ4 มัน คน น่าจะเป็นโรงเรียนประจำนะฮะ มันก็นึกถึงนะฮะนึกถึงความทรงจำดีๆ ไม่ใช่แค่ผมหรอกครับ บางที
เราก็อาจจะจับมือกันครั้งแรก รักครั้งแรก อกหักครั้งแรก หรือว่าในช่วงมัธยมอ่ะมันมีอะไรที่มันมีคุณค่าทางความทรงจำเยอะอะความทรงจำของพี่มันคือแหวนดอกหญ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่บริสุทธิ์ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบนี้ก็ดีแล้วอ่ะมันเป็นอีกเพลงที่มันเป็นบทสรุปที่เรารู้สึกว่าดีใจจังเลยที่ตอนนั้นเขาไม่เลือกเรา เพราะว่าทุกวันนี้เขามีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกที่น่ารักเป็นชีวิตที่มีความสุขอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจด้วยเขาเรียกว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่แต่ละคนเลือก คือมันไปตามทางมันไปตามธรรมชาติแหละมันคือสิ่งที่ควรจะเกิดแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ดีทั้งนั้นคือตอนนั้นเราอาจจะเจ็บทำไมทำไมถึงไม่เลือกเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราโตขึ้นเราผ่านวันเวลานั้นมาแล้วมันมองย้อนกลับไปอะมันดีแล้วนะวันนั้นที่เราเจ็บเพราะมันก็สอนให้เรารู้อะไรบางอย่างเหมือนกันแต่ในช่วงเวลานั้นมันอาจจะเจ็บมากครับใช่ครับผมว่าเพลงนี้จริงๆเข้าถึงกับทุกคนได้ง่ายๆเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนมีประสบการณ์เรื่องรักครั้งแรกมาอยู่แล้วบางคนก็ไม่ได้คบกันมาแบบยาวๆจนถึงปัจจุบันเนาะก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่น่าจดจำแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันแล้วก็ยังยินดีกับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเขาอันนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ดีเลยถูกแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่า MV อ่ะ MV เพลงก็คือคุณแยมคุณแยมมาธิรามาเล่นให้ทำไมต้องเป็นคุณแยมคืออย่างที่บอกครับเพลงนี้เราทำเป็นเหมือนหนังครับตอนนี้มันมี2ภาคแรกคือแหวนดอกหญ้าภาคจบคือแบบนี้ก็ดีแล้วคือใน MV เพลงแหวนดอกหญ้าน่ะเป็นน้องใบปอเป็นเหมือนกับเราได้กลับไปในสถานที่เดิมๆแต่ดันไปเจอกับแฟนในอดีตเหมือนกับโลกคู่ขนานมันติเวิร์ดมาเจอกันแล้วในตอนก่อนที่เพลงจะจบเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวละครผมอ่ะมันฟื้นขึ้นมาในรถแล้วก็ดันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนถือร่มอยู่หน้ารถพอเปิดหน้ามาแล้วเป็นแยมก็คือเป็นน้องใบปอตอนโตคือภาคต่อกันมาคือเป็นนางเจอกับนางเอกคนปัจจุบันที่อยู่ในปัจจุบันอ่ะที่โตแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีแยมกับใบปอน่ะเราเคยเห็นในงานเดินแบบว่าเขามีความคล้ายกันเราก็เลยคิดว่าทั้งสองคนน่าจะเป็นแบบรุ่นเด็กกับรุ่นโตได้ใช่แล้วไปติดต่อคุณแยมนี่ยากไหมว่าเขามาทำงานแต่ว่าช่องทางเลยช่องทางไปติดต่อเพราะเราต้องไปเอาเขามาเป็นนางเอกเนี่ยทางไหนเหมือนผมโดนสนุกยังไงไม่รู้แล้วผมต้องแก้ให้มันถูกก็ไม่ยากมากนะครับก็อาจจะถามเพื่อนแยมนะเพื่อนแยมก็มีใครนะก็มีน้ำตาลใช่ไหมมีใครอีกคะมีวาวาอีกนิดนึงเราถามใครไม่ได้ถามว่าเพื่อนเขามีใครบ้างถามใครก็ถามนิชาคนเนี่ยกำลังจะถามอยู่ว่าแล้วทำไมไม่ใช้นิชาแบบว่าในMVไปเลยเคยมีไหมเคยมีคิดไหมก็เคยนะครับแต่ผมอยากให้แบบแต่ละเพลงให้แต่ละคนก็เหมาะสมกับบทบาทไม่ได้แบบเอาเรื่องส่วนตัวมารวมกับเรื่องงานไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับมีแม่นะคนที่แบบคิดว่าเดี๋ยวเราจะแต่งเพลงเพื่อให้นิชามาเล่นเป็นนางเอก MV มีคิดไว้ยังมีความคิดที่อยากจะชวนนิชามาร้องฟีเจอริ่งกันครับนี่หนักกว่าไม่ต้องเล่น MV แล้วมาร้องเพลงเลยเราติดตามเลยถูกต้องแต่ว่าต้องฟังเพลงนี้กันก่อนใช่ค่ะเพราะว่าเพลงนี้ถือว่าเป็นภาคต่อของเพลงแหวนดอกหญ้าใครเคยฟังแล้วอินกับเพลงแหวนดอกหญ้านะเพลงนี้คุณจะรู้สึกมากกว่าเดิมเพราะนี่คือเขาเรียกว่าเป็นจุดจบแบบที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะจากโตโน่แอนด์เดอะดัสเพลงนี้ค่ะแบบนี้ก็ดีแล้วรักว่ายังคิดถึงเธอทุกครั้งที่ยังได้ยินเพลงเก่าจากวันวานมันฟุ้งเรื่องราวที่ตกตะกอนในใจฉันมันย้อนภาพคืนและวันที่เคยสวยงามยอมรับว่ามันก็เสียดายไม่อาจประคองรักของเราไปจนสุดทางปล่อยให้ความเป็นตัวเองคิดฝันกันไปคนหลายอย่างบังคับให้เราต่างตัดสินใจแบบนี้มันคงจะดีแล้วอย่างน้อยก็ยังเป็นเพื่อนกันความ
พื้นทรายก่อนมันจะเลือนลบหายเหมือนโดนคืนสาดสัตว์ฉันยังจำได้ดีวันนั้นที่บอกรักกันฉันจะเก็บภาพนั้นเอาไว้ในหัวใจแบบนี้มันคงจะดีแล้วอย่างน้อยก็ยังเป็นเพื่อนกันความรักงดงามเท่าไรทิ้งไว้ในความฝันยอมรับความจริงในวันที่ควรจะเลิกราก่อนรักจะกลายเป็นรอยร้าวก่อนรอยยิ้มของเรานับวันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาเหนื่อยมันนานที่ยื้อมันเอาไว้ปวดร้าวจนเข้าใจคงถูกแล้วที่เรายอมปล่อยรักไปเพื่อให้ได้ทั้งชีวิตคืนมา เธอยังเป็นคนที่ฉันรักจนหมดใจแม้จะนานเท่าไรรักไม่เคยเปลี่ยนไปแม้ต้องแยกทางแบบนี้มันคงจะดีแล้วอย่างน้อยก็ยังเป็นเพื่อนกันความรักงดงามเท่าไรทิ้งไว้ในความฝันยอมรับความจริงในวันที่ควรจะเลิกราก่อนรักจะกลายเป็นรอยร้าวก่อนรอยยิ้มของเรานับวันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาเหนื่อยมันนานที่ยื้อมันเอาไว้ปวดร้าวจนเข้าใจคงถูกแล้วที่เรายอมปล่อยรักไปเพื่อได้ทั้งชีวิตคืนมาเพลงนี้ฉันเขียนขึ้นมาจากหัวใจเพื่อใช้มันแทนทุกคำลา แบบนี้ก็ดีแล้วโตโน่แอนเดอร์ดอ เป็นอย่างที่เราได้พูดกันเรื่องเพลงไว้จริง ๆ ด้วยว่าโอ้โหเพลงนี้มันสุดจริงๆ สุดจริง เนาะ โอ้โหเท่เลย อุ้ยพี่จะถอดสิ คือทำไมอะ ถอดมา เท่แล้วเหรอมันเท่แล้ว มัน ใช่ บาร์ ไห เทนเดอร์นะหรือ เท่แล้วอย่าเท่แล้ว ครับครับ เออฝากเพลงนี้หน่อยพี่ ถ้า ค่ะ คนอยากตามไปฟังได้ที่ไหนไปดู MV ได้ที่ไหนกันบ้างค สา รับ มารถเข้าไปใน YouTube ครับ ครับ พิมพ์แบบนี้ก็ดีแล้ว ครับ ตอนนี้ดูได้แล้วทุกแพลตฟอร์มครับ อ่า ครับตามไปฟังกันด้วยนะครับ พี่โน้ตตั้งใจมากจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดแบบอยากดูแบบไปตามคอนเสิร์ตไปที่ไหนอะไรยังไง เออ มีลง มีเพจไหม ตารางไหม ก็จะลงใน Instagram ของวงแล้วก็ Instagram ของผมครับ โอเค เพื่อนๆในวงก็จะช่วยกันลง ไปตามกันได้ ค เนาะ รับ วันนี้ ค่ะ ขอบคุณโตโน่แอนเดอร์ดัสมากๆครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญคนต่อไปค่ะเขาเป็นนักแสดงและเป็นศิลปินมากความสามารถตอนนี้เขาเปิดค่ายเองแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันกับไอพาริส เซวันนี้จะกินไรเธอบอกเลือกเลยตามใจกินได้หมดไม่ติด cause they're all the same จะซูชิพิซซ่าไหมเธอบอกคิดมาได้ไง I'm like holy here we go ช่วยทำให้งานลงหน่อยได้ไหมครับฉันเครียดแทบตายต้องมาแก้รหัสว่าโอเคไหม when you say you're okay โอเคแปลว่าไม่โอเคเพราะฉะนั้นตั้งคำถาม you think I'll know it เจออย่างนี้ก็งงเด้ ohไม่มีทางนี้จะครองนี่ baby help me ฉันพร้อมที่จะฟังเจออะไรที่เธอต้องการ cause I don't know what you want girl ฉันไม่สามารถจะอ่านใจเธอได้มันซับซ้อนเกิน always take the wrong turn just tell me what you want ไม่เข้าใจคืออะไรอย่างที่เธอจะบอก yeah tell me what you want จะบอกให้ไปเป็นไกลๆพอจะไปเธอก็งอนตลอด hey sorry it's my fault จะคิดว่า I'm a fool แต่ถ้าไม่พูดให้ชัดเจนฉันก็คงไม่รู้เอาจริงๆเลย I'll do anything for you but why you always gotta complicate yeah okay you said ไม่ต้อง I'm alright แต่ว่าแมทไป all night โทรก็โทรไม่ติดคือตกลงฉันผิดจะบอกไม่มีอะไรสายแต่เต็มตู้เลยเห็นไหม I'm like holy
Here we go Baby help me ฉันพร้อมที่จะฟังเจออะไรที่เธอต้องการ Cause I don't know what you want girl ฉันไม่สามารถจะอ่านใจเธอได้มันซับซ้อนเกิน Always take the wrong turn Just tell me what you want ไม่เข้าใจคืออะไรที่เธอจะบอก Yeah tell me what you want จะบอกให้ไปไกลๆพอจะไปเธอก็งอนตลอด Hey sorry it's my fault เอาอีกแล้ว emoji rolling eyes อยากให้เธอเข้าใจ baby I'm on your side แต่ว่าทำให้ง่ายหน่อยได้ไหมที่เธอทำฉันดูไม่ออกฉันดูไม่ออกจะคิดว่า I'm a fool แต่ถ้าไม่พูดให้ชัดเจนฉันก็คงไม่รู้เอาจริงๆเลย I'll do anything for you but why you always gotta complicate yeah เธออยากได้อะไรทำไมไม่พูดออกมา Tell me why you gotta complicate why you gotta complicate ฉันไม่เข้าใจเธอทำไมไม่พูดออกมา Tell me why you gotta complicate why you gotta complicate ไม่เข้าใจคืออะไรที่เธอจะบอก Yeah tell me what you want จะบอกให้ไปไกลๆพอจะไปเธอก็งอนตลอด Hey sorry it's my fault เอาอีกแล้ว emoji rolling eyes อยากให้เธอเข้าใจ baby I'm on your side แต่ว่าทำให้ง่ายหน่อยได้ไหมที่เธอทำฉันดูไม่ออกฉันดูไม่ออกต้องงอนตลอดเลยอ่ะ หายงอนละ ไอ้พอดีนี่ซิงเกิลใหม่งอนตลอด เพลงน่ารักมากท่าเต้นยากไหม ไม่ยาก เอาสักนิดนึงได้ไหม ได้เลย ยังไง นี่เขาเต้นกันมาหมดแล้วมันเหลือแบบพิธีกรอยู่2คนยังไม่ ก็ เต้นสักที พี่ไปมัวหมอลำกันอยู่ไงพี่ไปหน้าแห้งกันอยู่ไงสอนหน่อยได้ป่ะ มาง่ายๆฮะเริ่มอย่างแรกฮะเอานิ้วขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันจะร้องว่าไม่เข้าใจคืออะไรที่เธอจะบอกก็เอาเริ่มจากเข้าก่อนครับไม่แล้วก็ออกและออกไม่เข้าใจและออกและออกอีกข้างหนึ่งคืออะไรชี้จากบนลงล่าง4 ทีครับที่เธอจะบอก Tell me what you want ทีนี้ทำเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าเปลี่ยนจากมือที่เป็นอย่างนี้กลายเป็นมือที่ปัดจะบอกให้ไปไกลๆพอจะไปทีนี้เราจะกอดอกฮะเธอก็งอนตลอด Sorry it's my fault แบบขอโทษคุณผิดผมเองแบบขอโทษยอมแล้วมันจะเป็นเอามือวนไปทางนี้ทางซ้าย2 รอบครับเอาอีกแล้ว emoji แล้วก็กลับ rolling eyes อยากให้เธอแล้วก็ใจ baby I'm on your side ชี้2 ทีและท่าสุดท้ายแต่ช่วยทำให้ง่ายหน่อยได้ไหมที่จะทำแล้วก็ฟรีสไตล์ครับฉันดูไม่ออกฉันดูไม่ใช่ว่ายน้ำฟรีสไตล์แบบดูไม่ออกยังไงก็ได้ดูแบบไม่ใช่ว่ายน้ำนี่ปัญญาขนาดนี้ไม่น่ามาเป็นพิธีกรเอามาลองทั้งเพลงนะเอาเร็วๆนะ5 6 7 8ไม่เข้าใจคืออะไรที่เธอจะบอก Tell me what you want จะบอกให้ไปไกลๆพอจะไปเธอก็งอนตลอด Sorry it's my fault หมุนเอาอีกแล้ว emoji rolling eyes อยากให้เธอเข้าใจ baby I'm on your side แต่ว่าทำให้ง่ายหน่อยได้ไหมที่เธอทำฉันดูไม่ออก yeah ก็ไม่ยากไปฝึกได้ในติ๊กต็อกคือคำกับการเต้นเนี่ยมันเป็นทางเดียวกันเลยคนไม่ไปใช่คนเต้นกันเยอะมากเลยทุกวันนี้ควายไปโอเคไม่เต้นตามกันได้ใน TikTok ซึ่งตอนนี้คนเต้นกันเยอะแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องพูดคุยกันยาวหน่อยนะเพราะว่าวันนี้โอ้โหต้องพูดคุยกันเรื่องของเพลงแล้วก็เรื่องของบริษัทไงโซฟาเข้ามาครับมาเลยค่ะ Let's go พูดคุยกันต่อกับไอพาลิสครับผมนี่ล่าสุดนะคุณสวัสดีเลยเจ้าของบริษัทนะคะ
กราบสวัสดี เกิน จะฮาราคิรีกันแล้วมาเปิดบริษัทเองใช่ไหมลูก ครับผมใช่ เป็นบริษัทชื่อว่าอะไรครับ Ice Paris Entertainment ครับ อุ้ยเปิดเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วรับศิลปินไหม ไม่มันมีชื่อผมเลยนะ จะอยู่อีกทีเหรอ อยู่ได้เพราะว่าหน้าตาพวกเราก็โทนเดียวกับไอซ์อยู่แล้วโทนไง ใช่เป็นโทนเดียวกับไอซ์ชื่อไอซ์ หมายถึงโทนอะไรครับเนี่ย ทำไมอันนี้บริษัทเราคือมีเราคนเดียวเหรอสำหรับ ใช่ ไม่จริงๆ บริษัทเนี้ยคือมันมีมาตั้งนานแล้วครับผมมันมีตั้งแต่นาดาวปิดแรก ๆ เลยก็คือเหมือนตั้งใจจะเปิดมาเพื่อมาแบบดูแลตัวเองมาคอยรับงานคอยแบบดูแลตัวเองหลังจากที่ไม่มีนาดาวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทั้งรับงานทั้งร้องเพลงทั้งแบบละครอะไรหมดเลย ทุกอย่า ใช่ ง ไหม แต่ว่าเหมือนครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ได้ปล่อยผลงานในนามของบริษัทครั้งแรก แต่จริงๆไอ้บริษัทเนี้ยมีมานานแล้ว นานแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าตัวเพลงเนี้ยเพลงใหม่ที่ไอซ์เอามาฝากเราเนี่ยก็คืออยู่ในนามของบริษัทนี้ด้วยไหม ใช่เป็นครั้งแรก แต่ว่าล่าสุดเพลงเขาขึ้นฟีดติ๊กต็อกเยอะมาก เพราะว่ามีแบบเต้นนู่น เพ นี่ ราะว่าผมไปจับทุกคนเต้นนะในวงการ เพลงมัน ก็ มา เยอะ เพลงมามากนะ คือยังไงก็มาแล้วก็เป็นไอซ์ด้วยคุณก็แบบอยากดูเพล ใช่ งเพราะเรามีความสามารถด้วย ไอเดียมันมายังไงครับเพลงนี้ คือมันเกิดมาจากความแบบผมรู้สึกนะ แล้วแบบเวลาผมไปคุยกับแบบหลายๆคนอ่ะทุกคนจะมีเหมือนแบบเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันคือผมรู้สึกว่าผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะเราอ่ะมีความแบบไม่เข้าใจกันอะไรบางอย่างอยู่ตลอดคือแบบสมมุติว่าผมมีแฟนอย่างเงี้ยใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมมาอยากทำทุกอย่างเพื่อเซิร์ฟแฟนเรานะแต่บางทีเราไม่เข้าใจว่าอยู่ต้องการอะไรอ่ะ แต่เข้าใจยาก แบบมันไม่ถูกใจ บางทีเราไปฟีลแบบวันนี้อยากกินอะไร อะไรก็ได้ เอาแบบชาบูไหม ไม่เอาอ่ะ ทำไมอ่ะ แบบปิ้งย่างไหม ไม่เอาอ่ะ ทำไมอ่ะ เนี่ยแบบมันจะชอบเป็นอย่างเงี้ยแบบเป็นแบบแล้วอะไรก็ได้คืออะไรแบบเอาชาบูก็ไม่เอาเหม็นน่ะเอาแบบปิ้งย่างไหมไม่เอาอ้วนน่ะแล้วแบบแล้วอยู่จะเอาอะไรอะไรคืออะไรก็ได้หรือว่าแบบวันนี้อยากให้ไปหาไหมแบบไม่เป็นไรแบบถ้าเกิดเหนื่อยก็ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว จริง ๆ คือมาสิ แล้วพอเราไม่ไปก็ โกรธ โกรธอีกแล้วก็แบบไม่คิดถึงกันเลยเหรอผมแบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย เป็นไหมคุณเป็นไหม โอ้ย ทำไมดูทรมานจังวะ แต่ว่าผมอะเป็นคนที่คือว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าให้ไปหาไหมถ้าเหนื่อยก็ไม่ต้องมาผมก็ไม่มาจริง ใช่ไง แล้วเราก็จะไม่รู้ด้วย เราเป็นคนซื่อหรือว่าอะไร ก็ไม่คิดอะไรเยอะ เปิดคิดทบเดียวผู้ชายไม่ค่อยคิดเยอะ คือผมรู้สึกว่าแบบความเป็นผู้ชายอย่างเราอ่ะแบบมันคือความแบบมันจะมีคำนั้นนะคือคำว่าแบบแมนคุยกันอ่ะมันคืออะไรมันคือการแบบคุยกันตรงๆคืออยากให้ไปบอก แบบ อยากให้ทำอะไรทำ พูดตรงๆแล้วแบบ ผู้หญิงจะคิดว่า แบบยู คิดเองไม่ได้เลยเหรอนิดเดียวก็ไม่คิดหรอ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาก็รู้แล้วว่าคิดเองไม่ได้งั้นก็คุยกันตรงๆสิถูกไหมล่ะเพราะมัน ก็อยู่กันก็อยู่กันมาตั้งหลายปี อยู่กันตั้งหลายปี จะไม่นึกไม่คิดบ้างเหรอว่าพื้นฐานแฟนเป็นยังไงใช่ไหม ไอ้ยังไงดีวะ หาตัวช่วย เราก็เลยแต่งเพลง จบไปเลย เราก็เลยแต่งเพลงออกมาแล้วแบบก็ให้เขาฟังแล้วมันก็ดีขึ้นนะ ผมรู้สึกว่าแบบมันพอเราแต่งเพลงไปสมมุติว่ามันเกิดเรื่องการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นปุ๊บเราก็แบบไม่เขาจะมันจะกลายเป็นเรื่องขำทันทีเลยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคือการแบบ solve problem แล้วเหมือนทำเพลงออกมาแล้วแบบสมมติเขางอนก็เปิดเพลงแล้วเนี่ยอยู่เป็นแบบเนี้ยอยู่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเราแบบไม่นี่ทำเพลงง้อป่ะทำเพลงง้อป่ะหนึ่งเป็นแบบทำให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องขำๆไปเลย แปลว่าปกติเป็นฝ่ายง้อไหม ใช่เป็นฝ่ายง้อ มีวิธีง้อยังไงอ่ะอยากรู้แบบสไตล์ไอ้อะเอาอย่างนี้ยกเหตุการณ์เลยไหมได้ยังไงเหตุการณ์แรกเลยสมมุติว่านัดแล้วคุณมาสายคุณจะมีวิธีง้อยังไงโอ้ยเกิดขึ้นบ่อยซะด้วยสิเรื่องนี้แมสเลยเราก็จะตีแบบเอ้ยขอโทษแบบทำเสียงสองเอ้ยอยากกินอะไรไปหมดเลยได้หมดเลยนะโอ้ยิ้มใช่ไหมอันนี้ก็ได้คือเหมือนตามใจเป็นแนวตามใจเคยไหมไปตรงเวลานะยังงอนทะเลาะกันนะนี่เกิดกับตัวไปตรงเวลาจะทะเลาะทำไมวะไปตรงนัดกันไปตรงเวลาบอกว่าผมมาสายเป็นชั่วโมงนัดผมบ่าย35แล้วคุณไปกี่โมงผมไปบ่าย35สายตาคุณมันแบบผมไปบ่าย35บอกว่าผมมาเลท
2 ชั่วโมง เขานัดบ่าย 35 คุณไปกี่โมงนะ บ่าย สายไป 2 ชั่วโมงด้วย 35 งงตีกันอยู่เนี่ยเรื่องบ่าย 35 มันแบบมัน13 15หรือเปล่า อ่ะจริง ๆ มันต้องยังไงบ่าย 35 เนี่ย ฉันบอกว่าบ่าย 35 ก็เว้นวรรคสิ มารับเขาบ่าย 35 โอเคเจอกันบ่าย 35 ออกตั้งแต่บ้านบ่าย 2 ออกไปจองเพื่อเวลาแล้วถึงปึ้งบ่าย 34 ยังไม่ 35 เลย เอ้า ฉันมาบ่าย 35 ฉันนัดเธอบ่าย 35 เธอมาบ่าย 3 เท่าไหร่ 15 บ่าย 35 เธอนัดเท่าไหร่ บ่าย อ่ะมีตรงไหน เป็นเรื่องเป็นราวก็มี 35 ยื้อไปก็ไม่จบ ยื้อไปก็ไม่จบ เข้าใจแล้ว อันนี้เป็นอาจจะเป็นเรื่องนัดเวลา อีกเหตุการณ์หนึ่งไม่รู้เจอไหม โทรไปไม่รับแล้วไม่โทรกลับด้วย อ๋อโอ้โหอันนี้ คือหมายถึงเขานะ เขาโทรมาหาเรานะ เราไม่รับ แล้วเราก็ดันไม่โทรกลับเขาด้วย เป็นค่อนข้างบ่อยแบบนั้น เพราะอะไรก่อน ก็ทำงานบางทีอะไรอย่าง ลื เงี้ย มเหรอ ลืมไหม บางทีมันก็ทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราแบบก็ไม่ได้เห็นหรือบางทีอ่ะผมมาเป็นบ่อยมากเลยนะในความแบบเราเปิดไลน์เขาทิ้งไว้ แล้วเราก็ปิดโทรศัพท์เลย แล้วบางทีเราแบบต้องรีบทำอะไรสักอย่างในโทรศัพท์อ่ะแล้วพอเปิดขึ้นมามันเป็นไลน์เขาก่อนอ่ะแล้วมันก็ขึ้นลีดโดยที่เราแบบเราต้องรีบไปทำอย่างอื่นเราต้องแบบเปิดมาแล้วเราสวายออกเลยอะถูกปะแต่มันลีดไปแล้วอ่ะแล้วเขาแบบเอ้าก็อ่านแล้วทำไมไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็มันไม่ได้ตั้งใจมันไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วหาวิธีง้อยังไงถ้าอย่างนั้น ก็ต้องงอไปเรื่อยๆอะฮะก็ต้องอ้อนไปเรื่อยๆ แต่สไตล์เขาง้อแบบ ง้อ อ้อ อน ยู่แล้ว ไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหน ใช่ เขาก็จะอ้อน เพราะคุณทรงอ้อนแล้วน่ารักอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยอ้อนมาก็เฉยๆอ่ะถูกไหมอย่างคุณน่ะอ้อนมาแล้วมันก็เข้าใจผู้หญิงก็อยากให้อ้อนหมด ไม่แต่ อะ ผมจะเป็นคนตัดปัญหา ผมจะไม่ไปรอไปถึงง้ออ่ะอย่างรับโทรศัพท์ พูดจริ เนี่ ง ย นะหน้าตาเราควรกลับเขาเลยด้วยซ้ำนี่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย ผู้หญิงก็ดีแล้ว แล้วพี่รู้ได้ไงว่าผมไม่ได้กลับ พี่รู้ได้ไงพี่มาพูดอย่างเงี้ยผมจะดูไม่ดีนะ เราแบบ พี่ขอโทษตั้มพี่ขอโทษโตกลับแล้ว เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่จะงอนหรือจะง้อหรืออะไรก็เอาให้มันพอดีเนาะทั้งสองฝ่ายแล้วมันจะได้ดูน่ารักเหมือนกับเพลงนี้ก็น่ารักเหมือนกันเพลงงอนตลอด หรือไม่งั้นก็เปิดเพลงนี้ให้เขาฟังไปเลย ง่ายสุดเลย อันนี้ดีอันนี้เดี๋ยวเอาไปลองใช้ เพราะฉะนั้น ไม่เข้าใจคืออะไรอะที่เธอจะบอก ถ้าจะไปเปิดฟังที่ไหนลูกอะไรยังไง อยากจะฝากเพลงงอนตลอด Tell Me What You Want ไว้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดแบบแฟนเรางอนหรืออะไรก็ไปเปิดให้เขาฟังได้เลย หรือว่าจะไปเปิด MV ให้เขาดูก็ได้ครับผมที่ YouTube Channel Ice Paris Entertainment นะครับผมแล้วก็อยากฝากชื่อนี้ไว้ด้วย Ice Paris Entertainment จะอยู่ในแบบทุกๆโซเชียลมีเดียเลยครับไม่ว่าจะแบบ IG TikTok Twitter Facebook อะไรก็ตามอยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามกันครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าก็จะมีแบบเพลงมาอีกเรื่อยๆแล้วก็จะมีอัลบั้มด้วยใช่ไหม ใช่จะมีเป็นทั้ง EP เลยครับผมตอนนี้ก็แบบกำลังทยอยปล่อยกันไปเรื่อยๆก็อยากจะฝากทุกคนติดตามไปด้วยครับ ยังไม่หมดนะ งานเยอะมาก ครับ บอกเลยว่า Ice Paris Entertainment ก็คือตอนนี้รับงานกันให้วุ่นวายไปหมดค่ะ ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นไปเลยเพราะว่ามีละครเวทีด้วย แฟนฉัน The Musical ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนไปด้วยตอนนี้จริงๆขายบัตรแล้ว ครับ ถึงวันที่ 26 พฤศจิกาครับผมก็เข้าไปดูกันเยอะๆแฟนฉันน่ารักแน่นอนแบบถ้าเกิดใครเคยดูทั้งหนังเนี่ยมาดูมิวสิคลมันจะแบบอัพเลเวลความน่ารักขึ้นไปอีก แล้วก็มีเพลงเพราะๆมาให้ได้ฟังด้วย ค่ะ แล้วก็ต้นปีหน้าก็มีละครนี่ครับผมฝากไว้ด้วยฮะ โอ้โหเยอะมาก อ่ะตอนนี้ก็ถ้าพาร์ทการแสดงก็เป็นละครเวทีก่อน ใช่ เพราะที่เมืองไทยราชดาลัยเตียเตอร์ ครับ ค่ะ เนาะติดตามทุกผลงานของไอซ์ด้วยต้องบอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้มากความสามารถจริงๆนะ ใช่ คือหน้าตาก็ดี ร้องเพลงก็เก่งการแสดงก็ได้ ครบ เป็นเจ้าของบริษัทแล้วล่าสุด อ่า ขอให้ไอซ์เจริญรุ่งเรืองจริงๆนะครับขอบคุณไอซ์มากครับวันนี้ ขอบคุณค่ะ ครับ